พฤกษศิลป์เนี่ยคือการเล่าเรื่องพฤกษศาสตร์ในเชิงศิลปะใช้ภาพถ่ายภาพวาดภาพประกอบเพื่อใช้ในการสื่อสารเรื่องของพฤกษศาสตร์ให้กับคนทั่วไปได้เข้าถึงได้รับรู้ได้ง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราเดินไปสักระยะหนึ่งมันก็จะเป็นป่าเก่าเขาก็จะเข้าไปโซนป่าเนี่ยมีขุดเนี่ยค่ะส่วนในครั้งนี้นะครับเกิดจากการที่เราสนใจสิ่งที่เรียกว่าพฤกษศิลป์พฤกษศิลป์เนี่ยคือการเล่าเรื่องพฤกษศาสตร์ในเชิงศิลปะเราก็มารวมทีมกันนะครับแล้วก็สร้างสรรค์เป็นผลงานเรียกว่าพฤกษศิลป์ผลงานในชิ้นนี้มันก็จะประกอบกันด้วยหลายองค์ประกอบด้วยกันนะครับในเชิงพฤกษศาสตร์หรือพฤกษศิลป์เนี่ยไม่เพียงแค่ถ่ายเพื่อความสวยงามแต่วัตถุประสงค์แรกของการถ่ายภาพและการสร้างภาพประกอบก็คือเราต้องถ่ายเพื่อบ่งบอกลักษณะเฉพาะของพืชและสายพันธุ์แต่ละชนิดให้มันชี้ชัดระบุได้ชัดเจนว่าสิ่งนี้คืออะไรเวลาถ่ายภาพจะเจออย่างเมื่อกี้ถ้าเป็นตัวอย่างที่เราเจอดอกเดี่ยวๆเนี่ยก็ที่เจอก็คือมันเป็นดอกขาวล้วนใช่ดอกขาวล้วนเนี่ยความยากของมันก็คือว่าถ้าเราวัดแสงไม่ดีเนี่ยภาพมันจะโอเวอร์ยิ่งมืดอย่างนี้ด้วยรายละเอียดบนส่วนขาวเนี่ยมันจะไม่เห็นวิธีการทำงานของผมก็คือว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่ทำงานศิลปะและการออกแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงของการถ่ายทอดออกมาเนี่ยเราจำเป็นต้องพึ่งนักพฤกษศาสตร์เพื่อให้เขาชี้เป้าและบ่งบอกว่าในลักษณะเฉพาะของสายพันธุ์พืชแต่ละชนิดเนี่ยมันมีจุดไหนที่เป็นตัวบ่งชี้ทางนักพฤกษศาสตร์เองเนี่ยก็จะมีองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับว่าเชิงลึกของพฤกษศาสตร์ว่าพืชชนิดนี้เป็นยังไงมีความพิเศษตรงไหนดูอย่างไรถึงจะเรียกว่าชนิดนี้แตกต่างกับอีกชนิดอย่างไรซึ่งบางครั้งแล้วคนทั่วไปจะมองไม่ออกว่าอันนี้คือกล้วยไม้คือพืชที่อยู่ในวงกล้วยไม้แต่ในมุมของนักพฤกษศาสตร์อะค่ะก็จะทราบว่าความแตกต่างของอันที่ไม่ใช่กล้วยไม้กับอันที่ใช่กล้วยไม้มันแตกต่างหรือว่าเหมือนกันอย่างไรซึ่งตรงนี้ค่ะก็จะถ่ายทอดไปทำให้คนที่เป็นนักวาดภาพนักถ่ายภาพจะได้รู้ลึกซึ้งถึงตัวชนิดว่าเอ๊ะอันนี้คือกล้วยไม้ใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมเอ๊ะเราดูยังไงและจะถ่ายทอดยังไงไปให้คนทั่วไปได้รู้จักกับตัวว่าพืชชนิดที่เราเห็นทั่วไปบางครั้งแล้วเราแทบจะไม่รู้เลยว่ามันคือกล้วยไม้หรือเปล่าหรือมันไม่ใช่กล้วยไม้กล้วยไม้ที่เรียกว่าเป็นกล้วยไม้อาศัยนาที่เราเคยไปเจอกันแล้วก็เป็นกล้วยไม้ที่ไม่มีใบไม่มีสีได้ขึ้นมาโผล่มาดอกหน่วยงานหลักๆที่เราทำงานด้วยรอบนี้นะครับก็จะเป็นทีมนักวิจัยจากอุทยานพฤกษศาสตร์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ซึ่งประกอบด้วยนักวิจัยที่เกี่ยวข้องกับทางด้านพฤกษศาสตร์ในหลากหลายสาขานะครับก็คือเวลาเราไปเก็บเนี่ยเราก็ไม่ได้เก็บเฉพาะเจาะจงสายพันธุ์เดียวก็มีอาจารย์ที่เชี่ยวชาญแต่ละสายพันธุ์ขึ้นไปแล้วก็มีหลายคนด้วยกันแล้วก็ทางด้านพฤกษศาสตร์1กลุ่มแล้วก็ทางด้านของศิลปะและการถ่ายทอดสื่อสารต่างๆก็คือกลุ่มที่เป็นผมแล้วก็ประกอบกับนักวิจัยแล้วก็นักวิชาการที่อยู่ที่สวนพฤกษศาสตร์พังงาองค์การพฤกษศาสตร์เป็นทีมอีกทีมหนึ่งเป็นทีมหลักที่จะไปแจมกับเราเพราะว่าในโจทย์นั้นเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของการเก็บความหลากหลายของพื้นที่ที่เป็นเขาหลวงเหตุผลที่เราต้องเลือกเขาหลวงเนี่ยด้วยความหลากหลายทางชีวภาพลักษณะเฉพาะที่ไม่เหมือนป่าที่อื่นทำให้มันเกิดความหลากหลายที่สูงมากครับมีลักษณะของพืชพันธุ์ไม้สัตว์ป่าแล้วก็โดยเฉพาะกล้วยไม้มีความหลากหลายสูงมากเราเจอกล้วยไม้ป่าที่แปลกครับเราไม่เคยเห็นมาก่อนมันจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่จากการสืบค้นเนี่ยถ้าเราจะลองดูเนี่ยมีพืชหลายชนิดนะครับที่ได้ชื่อต่อท้ายว่าเขาหลวงเพราะนั้นเป็นแหล่งบ่งบอกอย่างชัดเจนครับว่าที่นี่มีความหลากหลายสูงและยังไม่ได้เปิดเป็นป่าทั่วไปที่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวกันได้ส่วนใหญ่คนที่มาศึกษาธรรมชาติซะมากกว่าเพราะฉะนั้นการเป็นเขาหลวงเนี่ยมันมีความหลากหลายมันมีมิติของการศึกษาธรรมชาติมากกว่า
การมาท่องเที่ยวในธรรมชาติทั่วไปมีพืชพันธุ์มีสิ่งที่เรายังน่าค้นหาในเชิงของวิทยาศาสตร์อีกมากมายแล้วก็มีความสวยงามที่ซ่อนเร้นในป่าซึ่งผมเองก็อยากจะให้คนอื่นๆเนี่ยเข้ามามองเห็นอย่างที่ผมเห็นแล้วก็อยากได้เห็นคุณค่าแบบที่นักวิทยาศาสตร์เขาเห็นในการอนุรักษ์บางอย่างเราต้องการให้คนอื่นออกมาสื่อสารให้เราเพื่อให้มันเกิดความชัดเจนให้มันเกิดสิ่งที่สามารถนำไปต่อยอดได้นะครับกระบวนการทำงานวิจัยในครั้งนี้นะครับเราเริ่มมาจากการรวมทีมก่อนเหตุผลที่ต้องรวมกันระหว่างทั้งมหาวิทยาลัยอนุรักษ์และก็สวนพฤกษศาสตร์พังงาเนี่ยเพราะแต่ละคนเชี่ยวชาญไม่เหมือนกันแล้วก็เริ่มวางแผนรูทเส้นทางไปในทิศทางต่างๆซึ่งบนยอดเขาหลวงเนี่ยเป็นพื้นที่ที่กว้างมากนะครับมีเส้นทางให้ศึกษาธรรมชาติเนี่ยด้วยกันอยู่3เส้นทางเพราะฉะนั้นเราก็จะวางแผนว่าเราจะไปในเส้นทางไหนบ้างเพื่อจะไปเก็บในองค์ประกอบของสายพันธุ์พืชอันใดบ้างพอขึ้นถึงพื้นที่ป่าโบราณเนี่ยแทบจะเป็นที่อยู่ของกล้วยไม้หลากหลายชนิดเลยนะหลังจากที่เราไปปุ๊บนักวิทยาศาสตร์ก็จะชี้เป้าให้เราผมก็จะทำหน้าที่เก็บองค์ประกอบต่างๆที่รู้สึกว่าเป็นลักษณะเฉพาะนั้นๆในสภาพของป่าที่เราไปเนี่ยแสงจะน้อยมากเลยครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีเทคนิคการใช้แสงแฟลชใช้เลนส์ลักษณะพิเศษที่มีการใช้เลนส์ลักษณะมาโครเพื่อให้เห็นองค์ประกอบดอกไม้บางดอกหรือองค์ประกอบของต้นไม้บางอันเนี่ยครับมันมีส่วนประกอบที่เล็กมากเล็กจนแทบจะมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นต้องใช้เลนส์มาโครที่มีลักษณะพิเศษต้องใช้แฟลชเพื่อเป็นแสงเพิ่มนะครับเพื่อให้ได้ภาพที่มีคุณภาพสูงแล้วก็มีความคมชัดหลังจากที่เราได้เก็บตัวอย่างมาทางทีมที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะทำการเก็บตัวอย่างที่เป็นตัวอย่างสดตัวอย่างแห้งต่างๆโดยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ส่วนหน้าที่ของผมเองเนี่ยนะครับพอเราได้ภาพถ่ายที่เป็นฐานข้อมูลดิจิตอลเนี่ยจำนวนหนึ่งแล้วเนี่ยซึ่งภาพถ่ายนั้นมีความละเอียดสูงข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยผมจะเรคคอร์ดเก็บไว้เป็นดัตต้าเบสก่อนหลังจากนั้นเนี่ยนะครับในทีมทำงานของผมเนี่ยคณะทำงานของผมเนี่ยก็จะมีศิลปินนักวาดภาพประกอบอีกหลายท่านนะครับเราก็จะเอาฐานข้อมูลเหล่านี้ครับมากระจายให้กับนักวาดภาพประกอบซึ่งจะเอาฐานข้อมูลเหล่านี้ครับไปจัดเรียงเอาภาพเหล่านั้นมาจัดเรียงวาดเป็นองค์ประกอบเพื่อเป็นฐานข้อมูลเพื่อเรคคอร์ดเพราะฉะนั้นเนี่ยนับได้ว่างานของพฤกษศิลป์เนี่ยหลังจากที่เราไปฟิลทริปกลับมาเนี่ยนอกจากภาพถ่ายที่เราได้มาแล้วเนี่ยเราต้องเอาภาพเหล่านั้นนะครับมาเรียบเรียงแล้ววาดเป็นภาพประกอบเพราะฉะนั้นในเชิงของพฤกษศิลป์จะมีทั้งภาพถ่ายและวาดภาพประกอบซึ่งภาพประกอบนั้นก็จะมีทีมศิลปินที่จะเป็นนักวาดภาพประกอบทางพฤกษศาสตร์อยู่แล้วคอยช่วยเหลืออยู่เพราะฉะนั้นในทีมหลังจากงานที่จัดแสดงเนี่ยก็จะมีทั้งฐานข้อมูลที่เป็นภาพถ่ายแล้วก็มีภาพวาดที่เป็นพฤกษศิลป์สำหรับการจัดนิทรรศการต่อไปครับในงานที่ออกมานะครับหากมองเป็นงานพฤกษศิลป์อย่างแรกก็คือภาพถ่ายในภาพถ่ายนั้นชัดเจนอยู่แล้วครับมันก็จะมีชื่อทางวิทยาศาสตร์มีสกุลมีเนมมิ่งของมันนะครับใช้ในการตีพิมพ์อีกส่วนหนึ่งเราใช้เพื่อการจัดนิทรรศการนะครับในเชิงของภาพวาดเนี่ยข้อแตกต่างจากภาพถ่ายก็คือว่ามันจะสามารถให้รายละเอียดที่เยอะกว่านั่นหมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงว่าภาพถ่ายไม่ละเอียดคนละเรื่องกันนะครับแต่ว่าบางครั้งในหน้างานที่เราลงไปถ่ายภาพเนี่ยเราไม่สามารถถ่ายให้ครบทุกองค์ประกอบได้แต่เราสามารถถ่ายในหลายครั้งแล้วมาจัดองค์ประกอบเดียวในภาพวาดด้วยกันได้ในการวาดเนี่ยเราสามารถเติมจินตนาการเราจะเห็นได้ว่าต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ยมันมีทั้งขณะที่ดอกตูมดอกบานดอกโรยราเพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนองค์ประกอบเหล่านั้นเนี่ยครับลงไปได้ทำให้องค์ประกอบในเชิงพฤกษศิลป์เนี่ยมีองค์ประกอบที่ครบถ้วนแล้วก็รายละเอียดที่เยอะกว่าภาพถ่ายการใช้ทั้งภาพถ่ายและภาพประกอบจึงเป็นองค์ประกอบร่วมกันในงานพฤกษศิลป์ที่มีความจำเป็นสำหรับการสื่อสารทางพฤกษศาสตร์ครับประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับงานวิจัยครั้งนี้นะครับผมคิดว่าอันดับแรกเลยก็คือจะเกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์องค์ความรู้ทางด้านของพฤกษศาสตร์ทางด้านวิทยาศาสตร์แล้วในพื้นที่จะได้มีฐานข้อมูลที่มีความชัดเจนจับต้องได้มันทำให้ข้อมูลที่มีความยากหรือบางสิ่งบางอย่างที่เราตามไปหาของจริงดูได้ยากเนี่ยเราสามารถเห็นผ่านสื่อเรียกได้ว่าทำให้วิทยาศาสตร์เสพได้ง่ายขึ้นทำให้ศิลปะเข้าถึงทุกคนได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทำงานในเชิงอนุรักษ์ได้ง่ายขึ้นเพราะทุกคนมองเห็นด้วยกันสามารถเข้าถึงได้พร้อมกันเห็นถึงความสวยงามของพื้นที่เห็นถึงความสวยงามของพืชพันธุ์ที่เราอนุรักษ์แล้วก็เห็นถึงความหลากหลายของพื้นที่ความมีประโยชน์และการใช้ประโยชน์ร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์ครับ